ากเป็น full time trader ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างเรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับเพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่สวัสดีครับผมเคนจาก Money Buffalo นะครับก่อนจะไปฟังกันต่อรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe Money Buffalo กันให้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้นะครับผมอยากจะชวนทุกคนมาคุยเกี่ยวกับอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องของอาชีพนักลงทุนแล้วกันนะครับเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะหารายได้เพิ่มเราอยากจะเปลี่ยนงานเบื่องานเลยครับผมรู้สึกว่าเราก็จะมีทางเลือกในการที่จะเปลี่ยนงานครับไม่ว่าจะเป็นออกมาทำธุรกิจส่วนตัวทำฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับแล้วในหนึ่งอาชีพที่คิดว่าจะต้องผ่านหูทุกคนแล้วก็เข้ามาให้เราเลือกแน่ๆครับนั่นก็คือเป็นนักลงทุนนั่นเองครับซึ่งไอ้คำว่าอาชีพนักลงทุนเนี่ยผมเข้าใจว่าสำหรับคนที่อยากจะมาเป็นแบบ full time investor เลยครับคือจริงๆผมว่า investor ของคนที่จะมาเป็น full time เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทรดเดอร์ทั้งนั้นเลยครับเทรดเดอร์ก็คือจะมีการวิเคราะห์ซื้อมาขายไปเร็วๆหน่อยอาจจะใช้บางท่านอาจจะใช้ระยะกลางหน่อยแต่ว่าเน้นทำกำไรเร็วๆเพื่อแบบสร้างพอร์ตของตัวเองสร้างเพื่อให้มันเกิดรายได้ประจำและสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้แล้วกันนะครับดังนั้นในคลิปนี้นะครับถ้าผมพูดถึง investor หรือว่านักลงทุนนะครับผมจะพูดถึงเทรดเดอร์เป็นหลักเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสำหรับนักลงทุนแล้วครับบางทีเนี่ยเราลงทุนแล้วบางทีเราอาจจะต้องรอปี2ปี3ปีนะครับเพื่อให้แบบมันงอกเงยตามที่เราต้องการแต่สำหรับเทรดเดอร์เนี่ยมันจะคนละมุมมองคนละดิเมนชันความคิดเลยครับซึ่งเทรดเดอร์นะครับสำหรับผมเองผมคิดว่ามันเป็นแบบหนึ่งอาชีพยอดฮิตมากๆเลยครับแล้วก็มีน้องๆหลายคนนะครับที่มีความรู้สึกว่าพี่ผมลาออกมาเป็นแบบ full time trader เลยได้ไหมมาเป็นนักเทรดเลยดีไหมครับวันนี้นะครับผมจะไม่ได้มาบอกนะครับว่าเป็นเทรดเดอร์มันดีไม่ดียังไงควรเป็นไหมหรือไม่ควรนะครับแต่ว่าในฐานะเองที่ผมเองก็เป็น full time investor ด้วยเป็นเทรดเดอร์ด้วยนะครับมีอะไรอยากจะบอกรุ่นน้องที่กำลังจะเข้าวงการหรืออยากจะมาร่วมอาชีพนี้บ้างแล้วกันนะครับเรื่องแรกก่อนเลยนะครับคนที่เป็นนักลงทุนแบบ full time หรือว่าเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนะครับมันก็เป็นหนึ่งอาชีพที่มีคนประสบสำเร็จอย่างมากโดดเด่นมากๆอย่างเช่นง่ายๆนักกีฬาโอลิมปิกอย่างน้องเทนนิสที่เป็นนักเทควันโดคว้าเหรียญทองกระจุยกระจายได้เงินสนับสนุนมากมายถูกไหมครับแต่มันก็มีนักเทควันโดแบบที่ปกติชนะบ้างแพ้บ้างแข่งได้เงินบ้างไม่ได้บ้างแล้วมันก็จะมีคนที่เล่นแล้วไม่เอาไม่ได้เรื่องเลยแล้วก็ไม่รอดด้วยนะครับซึ่งโดยธรรมชาติส่วนใหญ่ของทุกอาชีพนะครับคนที่สำเร็จแบบโดดเด่นมากๆเนี่ยครับจะน้อยสุดๆนะครับคนที่ปานกลางเนี่ยก็จะน้อยลงมานะครับแต่ว่าไอ้คนที่ failure หรือว่าคนที่ล้มเหลวนะครับก็จะเยอะมากๆเหมือนกับอาชีพอื่นๆเลยครับดังนั้นนะครับผมจะบอกกับทุกคนว่าเทรดเดอร์ครับไม่ง่ายครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องมีความรู้รอบด้านแล้วก็ต้องเปลี่ยนความรู้นะครับเอาความรู้นั้นไปลงมือทำให้เยอะๆจนเกิดทักษะแล้วก็สามารถลงทุนแล้วก็หากำไรออกมาได้นะครับแต่ว่าความอันตรายของอาชีพเทรดเดอร์เลยที่อยากให้ทุกคนรู้ก่อนเลยนะครับก็คือเทรดเดอร์นะครับเป็นอาชีพที่เริ่มต้นง่ายครับง่ายมากๆครับคนที่อยากจะเทรดนะครับง่ายๆเลยก็แค่ไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ถ้าใครสมมติอยากเล่นแบบค่าเงินก็ไปเปิดโบรกกับต่างประเทศถึงแล้วหรือใครอยากเทรดคริปโตเดี๋ยวนี้คริปโตก็สามารถเทรดในไทยได้นะครับแค่เปิดบัญชีใส่เงินเข้าพอร์ตแล้วก็ดูกราฟเป็นหลายๆคนก็คิดว่ามันคือเทรดเดอร์แล้วแต่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่ามันห่างไกลจากคำว่าเทรดเดอร์จริงๆเพราะว่าถ้าทุกคนเริ่มต้นแบบนั้นนะครับผมบอกเลยครับว่าส่วนใหญ่จบไม่สวยแล้วก็ไปปลายทางก็มักจะพอร์ตแตกกันทุกคนเลยครับเพราะว่าอย่างแรกนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้เรื่องการเทรดต่างๆเวลาเราเทรดเนี่ยครับผมใช้คำพูดนี้เลยแล้วกันนะครับว่าเมื่อเราเข้าไปเทรดมันคือ zero sum game เงินที่เราได้คือเป็น loss ของอีกคนหนึ่งเสมอนะครับดังนั้นการเก็งกำไรหรือการหาส่วนต่างของราคาโดยเฉพาะในระยะสั้นๆเนี่ยครับเราต้องดูดเม็ดเงินคนอื่นเข้ากระเป๋านะครับดังนั้นเกมนี้นะครับที่ถูกดีไซน์ออกมานะครับมันจะต่อสู้กับความโลภกับความกลัวตลอดเวลานะครับแล้วที่น่าเสียดายก็คือเกมนี้ครับมันออกแบบมาให้คนส่วนใหญ่แพ้และเงินก็จะถูกดูดไปหาผู้ชนะอย่างมหาศาลเลยครับแล้วถ้าเราไม่ได้มีความรู้ไม่มีความสามารถแล้วผมใช้คำว่าเข้ามาแบบชุยๆแล้วกันนะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็จะพ่ายแพ้ให้กับเกมนี้ไม่ต้องระยะยาวหรอกครับผมว่าระยะสั้นนิดๆแบบเลยมานิดนึงเกือบเข้ากลางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหมดตัวแล้วก็ออกจากตลาดกันไปนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครบางคนที่ชุยมากๆเข้ามาปุ๊บแล้วหวังว่าจะไปเจอห้องซิกแนลที่แบบเพื่อนบอกมาคนนี้บอกมากรุ๊ปไลน์นี้บอกมาให้ซื้อราคานี้ขายราคานี้ตัดขาดทุนราคานี้นะครับส่วนใหญ่แล้วครับปลายทางก็จะไม่สวยกันทุกคนเลยครับเพราะว่าต้องบอกกับทุกคนแบบนี้ครับว่าไม่มีระบบเทรดไหนไม่มีวิธีการเทรดไหนที่สามารถทำกำไรได้ 100% นะครับเข้าไปกำไรชัวร์ไม่มีถ้าเกิดใครก็ตามที่ไปเจอเทรดเดอร์คนอื่นบอกว่ากำไรชัวร์กำไรแรงหลายร้อยเด้งหลายพันเด้งไม่มีขาดทุนนะครับให้ระวังไว้เลยนะครับว่าเราอาจจะกำลังถูกหลอกอยู่นะครับเพราะว่าในความเป็นจริงคือไม่ว่าจะเป็นระบบเทรดแบบไหนนะครับเราก็ต้องสู้กับ win loss ratio ที่
ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนที่ขั้นเทพแค่ไหนนะครับมันก็ไม่มีทาง 100% แน่นอนนะครับอันนี้ต้องระวังไว้เลยแล้วถ้าเราเข้าไปใช้ห้องซิกแนลอันนั้นคนที่บอกซิกแนลเขาอาจจะเทรดเก่งเทรดเป็นแน่นอนครับได้กำไรแน่นอนแต่ว่าปัญหาที่มันจะตามมาเลยก็คือถ้าสมมติว่าเขาบอกให้คัทลอสแล้วถ้าเกิดไม่ว่างเราติดประชุมเราไม่ได้คัทตามที่เขาบอกหรือว่าบางทีเขาบอกอีกแบบนึงแล้วเราไม่สามารถทำตามได้เราใส่พอร์ตขนาดผิดเข้าไปนะครับบางทีก็อาจจะตามมาด้วยการขาดทุนที่มหาศาลเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าใครอยากจะเป็นอาชีพเทรดเดอร์นะครับย้ำตอนต้นอีกครั้งครับเทรดเดอร์คืออาชีพหนึ่งที่มีคนสำเร็จอย่างมหาศาลนะครับและถ้าเราจะไปขอพึ่งมืออาชีพเพื่อมาให้เราสำเร็จแบบเขาโดยที่เราไม่เริ่มต้นศึกษาเองนะครับอย่าเข้ามาในวงการนี้เลยครับวงการนี้มันโหดร้ายจริงๆครับเรื่องที่2นะครับก่อนที่จะเข้ามาเป็นเทรดเดอร์นะครับผมอยากให้ทุกคนเตรียมพร้อมเรื่องการเงินให้เนียบที่สุดเลยครับคำว่าเตรียมพร้อมเรื่องการเงินเลยครับก็คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้อาชีพเทรดเดอร์เนี่ยมันเป็นอาชีพที่รายได้ผมใช้คำว่าโคตรจะไม่แน่นอนครับทุกคนบางเดือนเราอาจจะได้เยอะมากบางเดือนเราอาจจะติดลบอย่างมากเลยก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นการที่เราจะมาเป็นเทรดเดอร์และก่อนเตรียมตัวที่จะมาเข้าสู่โลกเทรดเดอร์นะครับผมอยากให้ทุกคนมีเงินสำรองเตรียมไว้ก่อนเลยครับเผื่อวันไหนเผื่อเดือนไหนเผื่อช่วงเวลาไหนปีไหนที่การเทรดเรามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราตั้งใจไว้แล้วกันนะครับเราก็จะได้มีเงินใช้โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับเงินในพอร์ตเราครับดังนั้นผมแนะนำว่าก่อนที่จะมาเป็นเทรดเดอร์นะครับอยากจะให้มีเงินสำรองฉุกเฉินนะครับขั้นต่ำอย่างน้อยคือ12เดือนยืนพื้นไว้ก่อนเลยนะครับชนิดที่ว่าถ้าเราลงทุนไม่ได้ตามเป้าหมายแล้วไม่สามารถถอนเงินจากพอร์ตมาใช้จ่ายชีวิตประจำวันได้เนี่ยเราก็ยังสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ไม่ได้สะดุดมากนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับการเตรียมพร้อมทางการเงินที่ผมอยากให้ทุกคนเตรียมไว้ก่อนมาเป็นเทรดเดอร์เลยครับผมอยากให้ทุกคนนะครับมีพอร์ตที่เป็น passive income บ้างเล็กน้อยอาจจะไม่ต้อง cover ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าอยากจะให้มันมีเพื่อมาเสริมเป็นรายได้ในช่วงที่เราเทรดไม่ได้เป็นอย่างที่เราตั้งใจไว้ครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเงินปันผลค่าเช่าจากอสังหาริมทรัพย์นะครับอะไรก็ได้ครับที่ในช่วงที่เราเทรดได้ไม่ดีนะครับเราจะได้ยังมีเงินใช้และมีรายได้ทางอื่นเข้ามาบ้างนะครับอันที่3นะครับก็คือเรื่องของประกันสุขภาพแล้วก็สวัสดิการครับแน่นอนครับว่าเวลาที่เราทำงานประจำอยู่เรามีงานทำอยู่นะครับอย่างหนึ่งที่เราจะได้มาด้วยคือเรื่องของสวัสดิการต่างๆนะครับพอเราลาออกมาเป็นฟรีแลนซ์มาเป็นเทรดเดอร์แบบ full time นะครับเรื่องการเจ็บป่วยเรื่องใดๆก็แล้วแต่เรื่องของค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นนะครับเราต้องดูแลตัวเองแบบ 100% แล้วนะครับพอเราต้องดูแลตัวเองอย่าลืมเรื่องของประกันสุขภาพที่มันพอเพียงด้วยนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ดีเราเทรดไปเทรดมาแบบทำการบ้านหนักมากไม่ค่อยได้หลับได้นอนไม่ค่อยพักผ่อนสุดท้ายแล้วต้องไปนอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลืออยู่2คืนเนี่ยครับเสียค่าใช้จ่าย 2-3 หมื่นเนี่ยครับเราก็ต้องไปถอนพอร์ตออกมานะครับแต่ว่ามันจะดีกว่ามากๆถ้าเกิดสมมติว่าเกิดเหตุเหล่านั้นขึ้นมาเราสามารถมีบริษัทประกันมาคอยรองรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นได้ก็จะไม่ต้องไปกระทบกับพอร์ตการลงทุนของเรานะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะแนะนำให้เตรียมเรื่องการเงินให้ดีก่อนจะเป็นเทรดเดอร์ฟูลไทม์นะครับคือพยายามอย่ามีหนี้หรือลดหนี้ให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับเพราะว่าเทรดเดอร์ครับเป็นอาชีพที่มันมีความสวิงไม่ต่างจากเจ้าของกิจการหรือออกมาเป็นฟรีแลนซ์อาจจะไม่ได้หนักมากเพราะมันไม่ต้องลงทุนมากมันแค่รับงานทำถูกไหมฮะแต่อย่างเทรดเดอร์เนี่ยนอกจากกำไรมากๆนะครับมันมีช่วงที่ขาดทุนมากๆอาจจะติดลบ 50-60% ก็มีในช่วงที่เทรดตลาดผันผวนมากหรือเราผิดไม้บ่อยๆหรือว่าเราเกิดบริหารหน้าตักไม่ดีมันก็จะขาดทุนมากได้นะครับดังนั้นยิ่งเรามีหนี้นะครับมันก็จะมีรายจ่ายประจำที่มันเข้ามากดดันแผนการเทรดด้วยแล้วเรื่องของการเทรดนะครับเราต้องตัดสินใจตลอดเวลาแล้วถ้าเกิดมีอะไรมารบกวนเยอะๆนะครับแบบว่าเฮ้ยเดือนนี้เราจะเอาข้าวที่ไหนกินเราจะเอาเงินที่ไหนจ่ายหนี้มันจะทำให้เราออกไม้บ่อยขึ้นมันจะทำให้เราเทรดในจังหวะที่เราไม่ถนัดในจังหวะที่เราไม่ได้เปรียบบ่อยจนเกินไปนะครับพอยิ่งเทรดมากโอกาสพลาดมันก็ยิ่งเยอะยิ่งพลาดก็จะยิ่งเสียนะครับอย่างนั้นอยากจะให้ทุกคนลดความกดดันครับก็คือพยายามลดหนี้ให้ต่ำที่สุดหรือว่าไม่มีหนี้เลยยิ่งดีนะครับแล้วถ้าเกิดเรามีหนี้หรือไม่มีหนี้เนี่ยไม่มีหนี้เลยจะดีที่สุดเนี่ยมันจะทำให้เงินสำรองฉุกเฉินเรายิ่งต่ำด้วยนะครับพอยิ่งต่ำด้วยเราก็จะได้มีเงินไปลงทุนมากขึ้นด้วยนะครับดังนั้นอยากให้ทุกคนเตรียมเรื่องการเงินให้ดีก่อนออกมาเป็นเทรดเดอร์ฟูลไทม์นะครับเพราะมันเป็นอาชีพที่กดดันจริงๆครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับอยากจะให้กดไลค์กดแชร์มันนี่บัฟฟาโลให้กันนิดนึงนะครับเพราะจากข้อมูลหลังบ้านของผมที่ผมไปดูมาเนี่ยมีมากกว่า 90% เลยนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วแต่ยังไม่ได้กดซับให้กันกดซับให้นิดนึงนะครับอันที่4ครับจะเป็นเทรดเดอร์แค่มีความรู้มีทักษะอย่างเดียวไม่พอนะครับเพราะว่าต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนหลายๆคนคิดว่าเวลาที่เราอยากจะเทรดเนี่ยเราแค่ขอมีระบบเทรดที่ดีมีท่าเทรดที่ดีมีสูตรในการเทรดที่ในภาษาเทรดก็จะเรียกว่า Holy Grail นะครับก็คือเป็นแบบจอกศักดิ์สิทธิ์เลยแบบนี้กำไรชัวร์กำไรแน่เนี่ยแล้วมันจะพอนะครับผมบอกกับทุกคนก่อนเลยนะครับว่าแค่รู้เรื่องเมธอดเรื่องของทักษะอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอครับเพราะว่าถ้าจะให้สรุปภาพรวมแบบง่ายๆนะครับคนที่จะเป็นเทรดเดอร์แล้วประสบความสำเร็จเนี่ยต้องทำหลัก 3M ให้ได้ครบครับเมื่อสักครู่ที่ผมพูดไปเนี่ยเป็นแค่ M ตัวแรกหรือว่าเมธอดเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมี M อีก2ตัวครับที่ทุกคนจะต้องไปใส่ใจกับมันแล้วมันมีความสำคัญมากกว่าครึ่งหนึ่งแน่นอนครับจากประสบการณ์ของผม
นั่นก็คือเรื่องของ money management แล้วก็เรื่องของ mindset การลงทุนหรือว่าภาษาที่เขาจะเรียกว่าจิตวิทยาการลงทุนจิตวิทยาการเทรดเหล่านั้นนะครับเรื่องของ money management สำคัญยังไงใช่ไหมครับคือต้องแบบนี้ครับอย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นเลยว่าไอ้ตลาดเทรดต่างๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามนะครับมันเป็นตลาดที่ถูกออกแบบมาให้คนส่วนใหญ่แพ้ด้วยหลักการนี้ครับทุกคนลองจินตนาการนะครับว่าถ้าวันนี้ทุกคนมีเงินล้านหนึ่งทุกคนกระโดดเข้าตลาดการลงทุนไปนะครับและถ้าทุกคนเนี่ยเกิดลงทุนแบบผิดพลาดแบบพลาดหนักเลยติดลบ 50%จากเงิน1ล้านบาทของทุกคนนะครับจะเหลือ 500,000 บาทแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนอยากจะลงทุนให้ 500,000เนี่ยกลับมาที่1ล้านได้นะครับทุกคนต้องลงทุนให้ได้ 100% นะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าเฮ้ยพลาดแค่50แต่เวลาเอาคืนต้องให้ได้กลับ1เด้งหรือว่า100แล้วถึงเงินจะกลับมาที่เดิมได้ครับดังนั้นไอการที่เรามี money management นะครับมันจะช่วยทำให้เราเวลาขาดทุนเนี่ยเราสามารถขาดทุนแล้วไม่เจ็บเยอะครับอาจจะขาดทุนแค่ 1% 2% ไม่เกิน 3% ของพอร์ตแต่เวลาเราสามารถลากพอร์ตกลับมาได้เนี่ยเราอาจจะลงทุนแล้วก็ได้ประมาณสัก 3.5% ก็กลับมาที่เดิมได้ทุกคนจะเห็นได้ว่า win loss ratio ของมันเนี่ยมัน make sense กว่ากันนะครับการที่มี money management เนี่ยจะช่วยทำให้เราลดความเสี่ยงเหล่านี้ได้เพราะว่าถ้าเรา all in แล้วติดลบ 50% เนี่ยจะลากกลับขึ้นไปนี่เหนื่อยจริงๆครับแต่ถ้าเรามี money management ที่ดีออกไม้ตามระดับความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับมันก็ช่วยทำให้เวลาเราพลาด3เราเอาคืน3ได้มันกลับมาที่เดิมได้เร็วนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนหรือว่าเรื่องของ mindset การลงทุนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับอย่างเช่นที่ผมมีเกริ่นไปในตอนต้นว่าถึงแม้ว่าจะมีคนบอกนะครับว่าเราต้องเข้าที่ราคาเท่าไหร่ take profit เมื่อไหร่ cut loss ตรงไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดในหน้างานจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับทุกคนการตัดสินใจที่จะต้องซื้อตัดสินใจที่จะต้องขายเนี่ยบางทีเนี่ยเรารู้แหละว่าตรงนี้ต้องจะจุดตัดขาดทุนแล้วแต่หลายๆครั้งบางทีเราเห็นพอร์ตสีแดงอะครับเราก็ไม่กล้าตัดขาดทุนทำให้การขาดทุนเนี่ยมันลากลงไปเรื่อยๆจนพอร์ตแตกเลยก็มีหลายคนนะครับในงานจริงๆที่เราต้องตัดสินใจขาดทุนจริงเจ็บเงินจริงครับมันจะไม่ง่ายเหมือนกับตอนที่เราเรียนมันจะไม่ง่ายเหมือนกับตอนที่มีคนอื่นมาบอกว่าต้องทำ1 2 3 4นะครับดังนั้นไอ้จิตวิทยาการลงทุนนะครับมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราลงไปในตลาดนั้นแล้วเจอสภาพงานและตัดสินใจในสภาวะแวดล้อมนั้นบ่อยๆนะครับมันจะทำให้เราตัดสินใจได้คมขึ้นกล้าตัดสินใจมากขึ้นในสถานการณ์นั้นๆนั่นเองครับซึ่งหลักจิตวิทยาการลงทุนมันก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่สื่อสารยากครับแต่อยากให้ทุกคนไปศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cut loss ให้เร็วนะครับแล้วก็ let profit run นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราจะเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเราอย่าคาดหวังนะครับว่าเราจะซื้อจุดต่ำสุดให้ได้และขายจุดแพงสุดเสมอนะครับมันจะไม่เกิดขึ้นสำหรับเทรดเดอร์ครับเพราะเทรดเดอร์เราดูเรื่องของเทรนด์เรื่องของการกลับตัวเรื่องของสัญญาณกลับตัวนะครับแล้วค่อยทำกำไรนะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าเวลาทุกคนดูย้อนหลังเรื่องของโลกโซเชียลต่างๆก็ตามนะครับเวลาเขามองว่า1 ปีที่ผ่านมาหรือว่าถ้าเกิดใครช้อนสินทรัพย์อย่างเช่นบิตคอยที่ราคาต่ำได้ปัจจุบันตอนนี้กำไรแล้ว 60% เราก็ตาลุกวาวจะหูได้ 60% เลยเหรอแต่ในความเป็นจริงถ้าเราเป็นเทรดเดอร์นะครับเราจะไม่มีวันซื้อที่จุดที่เขาลากกำไรจุดเริ่มนะครับมาขายที่จุดสูงสุดได้เลยเด็ดขาดครับไม่มีใครรู้จุดตรงจุดล่างและจุดบนครับดังนั้นคนที่จะเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมันก็จะเจอสภาวะขายหมูก็คือขายเสร็จปุ๊บมันวิ่งต่อเนี่ยประจำครับที่บ้านนี่เป็นฟาร์มเลี้ยงหมูแน่นอนนะครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำก็คือเราทำตามระบบเรามีระบบเทรดของเราแล้วเราก็ทำกำไรจากส่วนต่างนะครับเราไม่ได้คาดหวังว่าขายต่ำสุดขายสูงสุดแล้วเอามาขิงเพื่อนแคปไปขิงเพื่อนนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงคือถ้าเรารอจุดสูงสุดนะครับเราจะไม่มีวันได้ขายเลยครับแล้วเราก็จะถือไปเผลอๆถือไปจนมันขาดทุนถือมาหน้าทุนเราต้องคัดลอสทิ้งอีกมันก็จะเป็นปัญหาอีกนะครับดังนั้นครับนอกจากทักษะเรื่องของเมธอดต่างๆที่เราต้องไปหาให้เจอแล้วนะครับว่าเราถนัดสินค้าไหนไทม์เฟรมอะไรนะครับแผนการลงทุนเป็นแบบไหนหรือว่ารวมถึงเราใช้อินดิเคเตอร์แบบไหนร่วมเทรดบ้างเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญเลยอีก 2 ตัวที่อย่ามองข้ามนะครับนั่นก็คือ money management กับเรื่องของ mindset หรือว่าจิตวิทยาการลงทุนนั่นเองครับอันที่5ครับสำหรับใครที่อยากจะกระโดดเข้ามาเป็นเทรดเดอร์นะครับผมอยากให้ทุกคนระวังเรื่อง beginner luck ไว้ให้ดีครับเรื่องนี้ผมคอนเฟิร์มครับว่ามันมีจริงๆคำว่า beginner luck ก็คือมันจะเป็นช่วงเวลาที่เวลาเราเริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆความรู้เราไม่ได้เยอะมากนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีรางวัลของมือใหม่เสมอนั่นก็คือเทรดกี่ไม้ก็ได้กำไรเทรด1 ครั้งก็ได้กำไร2 ครั้งก็10 ครั้งก็ยังกำไรแล้วพอร์ตในช่วงแรกๆนะครับจากที่ผมถามเทรดเดอร์มาหลายๆคนเนี่ยส่วนใหญ่พอร์ตจะโตเร็วมากครับช่วงแรกแบบว่าจากของผมหลักแสนขึ้นมาเป็นหลักล้านในระยะเวลาไม่ถึง2 ปีครับทุกคนกระโดดเร็วมากนะครับแต่ว่าพอมันเขาเรียกว่ามันมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราคิดว่าเราเก่งในตลาดนี้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับอย่างหนึ่งที่จะตามมาเลยครับคือเรื่องการทำโอเวอร์เทรดครับการโอเวอร์เทรดก็คือการเทรดเกินความเสี่ยงที่เรารับได้แล้วพอมันขาดทุนปุ๊บมันขาดทุนเยอะแล้วก็เร็วแรงแล้วมันอาจจะขาดทุนฟึบทั้งพอร์ตเลยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าผมปั้นพอร์ตจาก 100,000 มาเป็น1 ล้านได้ถูกไหมครับแล้วเกิดผมโอเวอร์เทรดทั้งล้านเลยเนี่ยอยู่ดีพอร์ตทั้ง1 ล้านครับติดลบ 80% กลับมาเหลือ 200,000 นี่ครับเราขาดทุนแรงนะครับสิ่งที่เราทำมาตลอดหลายปีมันอาจจะกลับมาที่เดิมหรือว่าอาจจะขาดทุนลงไปเลยก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดทุกคนอยากเข้าใจเรื่องนี้ครับจริงๆอยากให้ทุกคนไปศึกษาเรื่องของ Dunning-Kruger effect นะครับอยากให้ทุกคนไปศึกษาเรื่องของ Dunning-Kruger effect นะครับที่แกนตั้งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ
confidence หรือว่าความมั่นใจอันล่างเนี่ยครับแกนนอนเนี่ยจะเป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับช่วงแรกๆที่เรารู้แบบเรากระโดดเข้ามาหาสิ่งใหม่นะครับแล้วเราคิดว่าเรารู้มากๆโหสิ่งนี้ใหม่เรารู้เราเจ๋งนะครับความมั่นใจเราจะพุ่งสูงขึ้นไปติดดอยเลยครับแต่พอเราเริ่มรู้ไปมากขึ้นตลาดเริ่มสอนเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่โง่ที่สุดแล้วหรือว่าไปอยู่จุดสิ้นสุดของหุบเขาแห่งความสิ้นหวังเลยครับซึ่งจุดตรงเนี้ยผมบอกเลยครับเทรดเดอร์ทุกคนต้องเข้าไปยืนแน่นอนนะครับและอยู่ที่ว่าเราจะเป็นเทรดเดอร์ต่อได้หรือไม่นะครับอยู่ที่ว่าเราผ่านพ้นไอ้หุบเขาแห่งความสิ้นหวังเนี่ยไอ้จุดต่ำสุดของ Dunning-Kruger Effect นี้มาได้เมื่อไหร่นะครับเราจะเป็นเทรดเดอร์ที่เก่งมากขึ้นสมเหตุสมผลมากขึ้นตั้งอยู่บนหลักความเป็นจริงมากขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสทางกำไรในระยะยาวที่มากขึ้นนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนทำเลยครับก็คือเรื่องของการตั้งเป้าหมายให้ดีนะครับทางเป้าหมายเรื่องของชีวิตตัวเองทางเป้าหมายเรื่องของการเทรดนะครับเพราะมันจะสำคัญมากๆครับอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าการลงทุนโดยเฉพาะการเทรดนะครับอย่าหวังซื้อจุดต่ำสุดขายแพงสุดเสมอนะครับเพราะมันเป็นไปไม่ได้ครับอยากให้ทุกคนตั้งเป้าหมายดีๆนะครับว่าในแต่ละเดือนเนี่ยถ้าเมื่อเราไปเทียบสมมติว่าเรามีพอร์ตอยู่ 500,000 บาทแล้วเราดูค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยว่าเราต้องใช้เดือนละ 20,000 บาทนะครับเป้าหมายแล้วคือเราเทรดยังไงให้ได้เดือนละ 4% ถูกไหมครับดังนั้นตั้งเป้าหมายให้ดีครับแล้วทุกอย่างครับมันจะสะท้อนออกมาในแผนการเทรดของเราด้วยถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดยุทธวิธีการเทรดแผนในการเทรดสินค้าที่เราเลือกใช้ไลฟ์สไตล์ที่เรามีนะครับมันจะสอดคล้องกันแล้วเราจะสามารถหาท่ามาตรฐานในการทำกำไรของเทรดเดอร์ได้นะครับผมรู้จักเทรดเดอร์ที่บางคนนะครับใช้สินค้าเพียงตัวเดียว USD THB เนี่ยสินค้าเพียงตัวเดียวนะครับทำกำไรแล้วก็สามารถรอดเป็นเทรดเดอร์ full time ได้บางคนก็เทรดทุกสินทรัพย์เลยบางคนไม่ว่างนะครับช่วงกลางวันต้องเลี้ยงลูกกลางคืนก็จะเทรดแค่ตลาดหุ้นอเมริกาอย่างเดียวเขาก็สามารถทำกำไรได้นะครับดังนั้นครับลองดูเป้าหมายชีวิตของเราเป็นแบบไหนเป้าหมายการเทรดเราเป็นแบบไหนแล้วลองเอา2อย่างนะครับมาผสมกันแล้วหาจุดที่มันสมดุลที่สุดแล้วมันเหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดนะครับเราไม่ต้องไปเห็นแล้วครับว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้เล่นคริปโตถูกไหมครับแต่เห็นเพื่อนถือ BTC แล้วกำไร 300% หูอยากถือบ้างถ้ามันไม่เหมาะกับระดับความเสี่ยงหรือความชอบของเราไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์เราก็ไม่ต้องไปสนใจครับเราสนท่ามาตรฐานรอจังหวะที่เราได้เปรียบที่สุดแล้วค่อยรันออเดอร์ไปครับดังนั้นครับผมอาจจะเริ่มแนะนำแบบนี้ครับว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากจะลาออกมาเป็นเทรดเดอร์ฟูลไทม์ไหมนะครับผมอยากให้ทุกคนเริ่มเป็นแบบเทรดเดอร์พาร์ทไทม์ก่อนนะครับหลักคิดง่ายๆครับทุกคนถ้าเราสามารถเป็นเทรดเดอร์พาร์ทไทม์แล้วสามารถสร้างเงินนะครับหรือว่ามีรายได้จากการเทรดเนี่ยมากกว่ารายได้ประจำได้เมื่อไหร่เนี่ยผมว่าค่อยตัดสินใจลาออกก็ยังไม่สายนะครับในช่วงที่เรายังศึกษาเรียนรู้หาความรู้กำลังจะเปลี่ยนอาชีพจากทำงานประจำมาเป็นเทรดเดอร์นะครับถ้าเกิดเรายังไม่สามารถหาเงินได้มากกว่างานประจำเนี่ยผมว่าเราอาจจะยังไม่เป็นเทรดเดอร์ที่ดีหรือว่าอาจจะยังไม่เก่งมากพอแล้วออกมาก็อาจจะยิ่งลำบากเข้าไปอีกนะครับดังนั้นในช่วงแรกๆที่ทำ2งานอยู่เนี่ยอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ทุกคนลำบากสักนิดนึงแล้วกันนะอาจจะนอนน้อยนิดนึงอาจจะต้องขยันหาความรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับแต่ว่ามันจะช่วยรักษาความเสี่ยงให้กับทุกคนดีกว่าทุบหม้อข้าวแล้วยังหน้ามืดๆแล้วคิดว่าเทรดเดอร์คือทางออกนะครับผมเจอคนแบบนี้หลายคนมากแล้วสุดท้ายก็หันกลับไปทำงานประจำกันเยอะพอสมควรนะผมกล้าพูดว่าคนกลับไปทำงานประจำมากกว่าคนที่เป็นเทรดเดอร์ต่อแล้วกันนะครับอย่างสุดท้ายครับที่อยากจะฝากทุกคนที่กำลังจะเข้ามาเป็นเทรดเดอร์นะครับพยายามอัปเดตตัวเองให้ up to date up to trend อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเทรดเดอร์เนี่ยครับนอกจากจะต้องเข้าใจเรื่องของเทคนิคแล้วนะครับผมกล้าพูดเลยนะครับว่าคนที่เป็นเทรดเดอร์ที่เก่งนะครับหลีกเลี่ยงเรื่องของ fundamental ไม่พ้นนะครับทุกคนเทรดเดอร์เก่งๆทุกคนเข้าใจเรื่อง fundamental อาจจะไม่ต้องลึกแบบว่าเจาะลึกบริษัทได้นะครับแต่อย่างน้อยต้องเข้าใจว่ามีปัจจัยใดๆที่มันเกิดขึ้นแล้วมันจะกระทบกับทรงของกราฟได้นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าบางทีเราดูกราฟมาอย่างดีนะครับบางทีทรงกราฟมันเสียเพราะว่าข่าวก็มีเกิดเพราะว่า fundamental ก็มีเกิดเรื่องของผู้บริหารก็เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยกราฟมันก็บอกเราได้แค่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราจะมอง looking forward ไปหน้าไกลๆหรือว่าประกอบทำให้การเทรดมันคมมากขึ้นนะครับยังไงก็ต้องมีเรื่องของ fundamental เข้าไปด้วยนะครับดังนั้นเมื่อเราเข้าใจศึกษาเรื่องกราฟอย่างเต็มที่แล้วนะครับอย่ามองข้ามเรื่องของ fundamental นะครับผมแนะนำเลยว่ามันจะช่วยทำให้เราอ่านกราฟได้แม่นมากขึ้นเข้าใจกราฟมากขึ้นนั่นเองครับถ้าเกิดผมจะแนะนำว่าทำยังไงจะให้เรา up to date ได้อยู่ตลอดแล้วก็อยู่ในตลาดได้อย่างระยะยาวนะครับผมอยากให้ทุกคนหากลุ่มหรือว่าปาร์ตี้ของคนที่เป็นเทรดเดอร์ด้วยกันเป็นนักลงทุนที่สไตล์คล้ายๆกันอยู่ด้วยกันไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าเทรดเดอร์จริงๆแล้วมันเป็นอาชีพที่กดดันเครียดนะครับต้องตัดสินใจตลอดเวลาจะซื้อไหมจะขายไหมจะทำกำไรไหมจะคัดลอสไหมอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วความเครียดมันก็จะเกิดนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่ามันไม่มีใครเข้าใจเทรดเดอร์ครับได้เท่ากับเทรดเดอร์ด้วยกันเองที่ขาดทุนเหมือนกันขายหมูเหมือนกันเดือนนี้เทรดได้หวยเหมือนกันเดือนนี้กำไรเหมือนกันเยอะเหมือนกันไปกินข้าวด้วยกันไปใช้เงินซูริสุร่ายด้วยกันเนี่ยผมว่าเทรดเดอร์เนี่ยเข้าใจด้วยกันมากที่สุดนะครับแล้วถ้าเกิดเรามีกลุ่มเทรดเดอร์ที่เป็นเพื่อนกันเข้าใจกันเนี่ยแล้วมันก็จะช่วยลากกันไปได้ทั้งกลุ่มเลยครับผมว่ามันก็จะทำให้การเทรดเรื่องหรือว่ามีผู้ร่วมอาชีพด้วยมันก็จะสนุกมากขึ้นนั่นเองครับ
ทั้งหมดเนี่ยครับก็เป็นสารของรุ่นพี่ที่อยู่ในวงการเทรดมาผมว่าตอนนี้น่าจะเกินปีที่ 8 ปีที่ 9 ไปแล้วครับว่ามีอะไรอยากจะบอกรุ่นน้องที่กำลังจะกระโดดเข้ามาสู่อาชีพนี้บ้างนะครับแล้วผมเชื่อว่าคนที่ฟังคลิปนี้อยู่บางคนก็น่าจะเป็น full time trader เหมือนกันหรือบางคนกำลังฝึกเทรดอยู่มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่กำลังจะเข้ามาเป็นเทรดเดอร์บ้างครับอยากให้คอมเมนต์บอกคนอื่นบ้างนะจริงๆผมก็อยากจะอ่านด้วยครับว่าเทรดเดอร์ที่เป็นรุ่นพี่หรือว่าคนที่อยู่ในวงการเทรดเดอร์ด้วยกันเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกคนที่กำลังจะเข้ามาในตลาดนี้บ้างแล้วอยากให้เขาระวังตัวอะไรนะครับอยากให้ทุกคนพิมพ์บอกกันนิดนึงแล้วกันนะครับผมอยากจะให้ทุกคนแบบว่าคนที่เข้ามาฟังคนที่เป็นมือใหม่ก็ได้ความรู้ออกไปได้ข้อควรระวังมากขึ้นจากประสบการณ์โดยตรงคนที่เป็นเทรดเดอร์อยู่แล้วก็ได้เข้ามารีไวซ์ตัวเองได้เข้ามาแชร์ความรู้ได้เข้ามาบอกเล่าประสบการณ์ของรุ่นพี่ส่วนรุ่นน้องนะผมว่ามันจะเป็นภาพที่แบบสวยงามมากๆเลยครับสุดท้ายนะครับถ้าใครจะเข้ามาเป็นเทรดเดอร์ผมอยากจะพูดคำนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนนะครับเพราะผมเชื่อเหลือเกินครับว่าเทรดเดอร์บางครั้งก็ใช้ดวงเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะมีแผนที่ดีมากแค่ไหนก็ตามนะครับวินเลท 70% 80% นะครับแต่อย่าลืมนะครับในวันบางครั้งบางตอนในช่วงที่เราแบบผมใช้คำว่าดวงตกมากๆแล้วกันนะครับโอกาสแพ้ 20% นะบางทีออก 6-7 ไม้ติดกันโดนเรียบก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนไม่ไปโดนไอ้ไม้แบบคริติคอลติดๆกันแบบนั้นละกันนะครับสุดท้ายถ้าใครมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อยากจะรบกวนทุกคนจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์ Money Buffalo ไว้นะครับไว้เดี๋ยวผมจะหาสาระการเงินดีๆกับเรื่องของการเงินการลงทุนมาแบ่งปันทุกคนอีกแน่นอนครับ